วันนี้ Kids Cooking จะชวนน้องๆมาทำอาหารเช้าให้หน้าตาน่ารับประทานกันค่ะน้องๆคนไหนชอบทานไข่ดาวลองมาตกแต่งเพิ่มเติมให้กลายเป็นไข่ดาวกระต่ายน้อยกันค่ะเราจะเริ่มที่ทอดไข่ดาวกันก่อนนะคะตั้งกระทะเอาไว้พอกระทะเริ่มร้อนนะคะทาน้ำมันแล้วก็ตอกไข่ลงไปค่ะทอดให้ไข่ดาวสุกเลยนะคะหรือว่าใครชอบแบบไหนก็ตามชอบได้เลยนะพอไข่สุกได้ที่นะคะตักขึ้นใส่จานพักเอาไว้สักครู่ค่ะให้เขาคลายร้อนนิดนึงแล้วก็นำพิมพ์รูปวงกลมมากดค่ะพอได้รูปวงกลมแบบนี้นะคะก็ตกแต่งให้เป็นรูปกระต่ายได้เลยเติมหูหนวดด้วยแครอทนั่นเองค่ะตาคลิปหน้า Kids Cooking จะมีเมนูไหนมาฝากน้องๆกันอีกนะคะกด Subscribe Kids Kitchen เอาไว้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ